ฟินเลยเจอแดดใครอยู่เมืองหนาวมารับแดดกับไอเลยฟินมากฟินจริงๆสวัสดีจ้าทุกคนไอพาออกมาเดินเล่นนะคะตากแดดค่ะตากแดด มาเดินรับแดดอีกทีหนึ่งแดดช่วงบ่ายไอก็เลยกะว่าจะขึ้นไปที่ทะเลสาบแล้วคราวนี้ก็คือไอไม่ได้มาที่นี่นานมากแล้วไงเนี่ยมาตรงเนินเนี้ยมาเจอดอกดอกไม้ของพ่อเดี๋ยวจะพาไปดูคือมันสวยอ่ะ เขาชูดอกใส่แสงแดดเลยนะเนี่ยค่ะสวยมากแต่ว่าดอกเขาก็จะแบบไม่ชุมมากเนาะมันไม่เกิดชุกชุมมากแต่ไอคิดว่าหมู่บ้านเนี้ยเขาต้องเอามาปลูกไว้แน่ๆมันคงไม่ได้เกิดเองแน่ๆสวยสวยดีชอบเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเอาเพราะตรงนั้นมีเศษขยะด้วยไม่ชอบเลยไอเดินขึ้นมาถ่ายตรงเดี๋ยวว่าเป็นทางชันทางเป็นตรงเนินขึ้นมาแล้วไอก็เอาขาข้างหนึ่งถีบไว้ตรงนี้สวยมากเลยสวยอ่ะDet är naturligt. Nej, det är många år sedan. Många? Början så satte de alla de här blommorna som vi stod och läste glad påsk. Aha. Men det har spritt sig lite grann nu, men glad påsk har det stått för har de planterat dem i där i år. Okej. Men det blir fin ändå. Ja. Och de växer varje år, jag menar. Ja, det gör de. De kommer tillbaka. Ja. Jag älskar blommor. ส่วนดอกนี้เราอาจจะมาช้าไปนะคะอันเดอร์สบอกว่ามันชื่อว่าดอกบลัวครกกะอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละค่ะตอนนี้คือเขาเริ่มหบแล้วดอกนี้เขาจะแบบเหมือนกับเขาไม่ค่อยชอบแสงแดดมากเกินไปอะค่ะเนี่ยดูสวยมากเลยไอมองเห็นมาแต่ไกลก็เลยจะเดินเข้ามาดูดอกไอ้นั่นแหละที่ไอคือถ่ายให้ดูตอนแรกนี่เดี๋ยวให้ดูแวบโชว์แวบอันนี้คือเขาหุบเพราะว่าแดดจ้ามากนะนู่นนะคะสีเขาจะม่วงเห็นไหมคะสีม่วงเต้ไปหมดนี่นะคะสวยไหมคะแสงแดดตบกระทบสีเขียวม่วงทางที่เราเดินขึ้นมาที่เราจะไปเรียกว่าอะไรทะเลสาบคือลมมันจะแรงมากลมมันโชยมาทางนี้ น้ำมูกเริ่มไหลแล้วค่ะเพราะลมมันแรงเนี่ยไอมาเจออีกดอกหนึ่งมันจะเป็นสีเหลืองๆเดี๋ยวจะให้ดูสวยมากเลยดอกหญ้าทำไมมันสวยอย่างเงี้ยเนี่ยค่ะ
คลิปนี้น่าจะถูกใจสำหรับหลายๆคนที่ชอบดอกไม้ใบหญ้า เดี๋ยวไอจะลองเดินขึ้นไปที่ทะเลสาบเนาะว่าจะมีอะไรให้เราดูหรือเปล่าเอ้ยแอปเปิลต้นนี้นะคะต้นโบราณกำลังไอเห็นมันแตกยอดออกมาละมันกำลังจะออกดอกแล้วค่ะนี่ค่ะเป็นปุ่มขึ้นมาละอยู่หลังบ้านไอก็เริ่มเป็นปุ่มขึ้นมาแล้วนะไอยังไม่ได้ถ่ายให้ดูเนาะไอกำลังจะขึ้นไปที่ทะเลสาบไอมาเจอต้นไม้ต้นหนึ่งที่เขากำลังแบบเป็นปุ่มอะค่ะเป็นปุ่มมันไม่โฟกัสอะไออยากจะให้ดูว่ามันเป็นสีดำๆแบบน่ากลัวเอามาใกล้ๆเนี่ยค่ะเหมือนเป็นแบบโอ๊ยน่ากลัวเหมือนเห็บเหมือนอะไรสักอย่างฮะเอามาใกล้สิมันจะโฟกัสไหมเอ่ยเนี่ยค่ะไม่รู้ต้นอะไรวันนี้ท้องฟ้าเป็นสีครามแต่ไม่เห็นก้อนเมฆเนาะใบไม้ก็กำลังเพิ่งจะเริ่มผลินะคะเริ่มผลิทางสวีเดนนี่จะช้าหน่อยนี่ขนาดว่าอยู่ทางใต้นะถ้าทางภาคเหนือของสวีเดนนี่ไม่ต้องพูดถึงนะคะภาคเหนือสวีเดนนี่โอ้โหหิมะเขาก็ยังไม่ละลายเลยค่ะนี่ดอกนี้ดอกตัวนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์ของฤดูใบไม้ผลิค่ะจริงๆข้างบ้านไอก็มีนะแต่ด้วยความที่อันเดอร์สไปย้ายที่ปลูกดอกซีเรียนที่มันมีกลิ่นหอมๆจากหน้าบ้านเอาไปไว้หลังบ้านแล้วคราวนี้พออันเดอร์ย้ายดอกซีเรียนไปนะคะเอาไปแทรกต้นนี้ค่ะที่ข้างบ้านต้นนี้ก็เลยเหมือนจะตายโอ้สวยอ่ะพี่น้องดูนะสีเหลืองแล้วแบ็กกราวด์เป็นท้องฟ้าสีฟ้ามันสวยงามมากจริงตรงนี้นะคะอยากให้กล้องแคปจังเลยอ่ะเดี๋ยวจะลองถ่ายภาพไว้เนาะนี่ไอมาจับใกล้ๆสีสวยมากสวยงามโอ้พี่น้องจ๋า พี่ตุ่นมาเขียนบอกอยากให้น้องไอพาเลาะพี่ตุ่นจ๋าไอก็เลาะได้แต่ตามป่าตามเขาตามข้างบ้านนี่เด้อพี่เด้อช่วงนี้ไอบ่อยากเข้าไปในเมืองปานใดจ้ะมันหยุดแค่มื้อเดียวเนาะไอก็อยากพักผ่อนกันอยู่แถวๆบ้านนี่แหละไอหวังว่าพี่ตุ่นจะชอบดอกไม้ที่ไอถ่ายเด้อค่ะเด้อ อันนี้ก็นั่งยองๆแล้วกะไต่เข้ามาใต้ต้นไม้ น่ารักสวยงามโอเคนี่ไอให้ดูเนี่ยค่ะสวยมาก Don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, I wanna be strong. We're doing wrong, but I'll try to fix it. Love, I wanna be strong. We're doing wrong, but I'll change it.
is inside of me. In this sense that I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. เนี่ยค่ะมันจะมีดอกไม้สีขาวขึ้นอยู่ตามป่าละเมาะข้างๆทาง Change it, change ก็จะแวะเข้าป่าละเมาะดอกสีขาวที่อยู่ป่าข้างบ้านไหนนี่แหละอันดอกเดียวกันเนี่ยค่ะวีด10 ปะ to go with you into the street. เดี๋ยวถ้ามันต้นมันสูงกว่านี้นะมันมีความเขียวดอกที่จะอยู่ได้นานอยู่ค่ะเพราะว่ามันจะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆจนนู่นแหละเดือนถึงเดือนพฤษภาเราก็ยังจะได้เห็นอยู่มั้งที่เนี่ยวิวสวยวิวสวยมากนะคะนั่นก็จะเป็นต้นแอปเปิ้ลที่ไอเคยมาเก็บนะคะแอปเปิ้ลในตำนานต้นแอปเปิ้ลของคุณยายพรนะคะต้นแอปเปิ้ลของยายนะคะต้นแอปเปิ้ลที่ยายจะไม่มีวันลืมนะคะต้นแอปเปิ้ลต้นนี้นะคะเดี๋ยวพามาดูเนาะเดินไปกล้องก็จะเคลื่อนไหวไป เวียนหัวไปเดี๋ยวเรามาแอบดูว่าแอปเปิ้ลป่าเขาเริ่มออกมีเขาเรียกอะไรนะเริ่มที่จะออกมาเป็นปุ่มหรือยังปกติแอปเปิ้ลป่าเนี่ยเขาจะช้าหน่อยเนี่ยค่ะปุ่มเขาจะยังเล็กมากอยู่นะคะมองไม่เห็นใช่ไหมคะโลแบตแล้วนะคะโทรศัพท์ไอโลแบตแล้วเนี่ยค่ะมองไม่ค่อยเห็นเนาะมองไม่ค่อยเห็นเพราะปุ่มเขาจะเล็กมากมันจะไม่เหมือนแอปเปิ้ลที่ปลูกไว้กินนะคะมองไม่เห็นเนาะมองลอดผ่านตรงนี้ไอได้ยินเสียงเด็กค่ะไอก็เลยกลับมาถ่ายอีกไอเห็นเรือเล็กๆสีแดงๆอะค่ะกับเด็กอีก2 คนไอคิดว่าเป็นไอไม่คิดว่าเป็นผู้ใหญ่นะเพราะว่าเสียงคล้ายๆเด็กอะค่ะเขาพายเรือออกมาแต่ว่าเขาจะอยู่ติดฝั่งทางด้านนู้นโอเคพี่น้องจ๋า หนาวมากไอต้องมาหลบตรงร่มนะคะเพราะว่าถ้าอยู่แสงแดดแสงมันจ้าไปได้ขออนุญาตเดินกลับบ้านนะคะก็จะไม่ถ่ายต่อแล้วนะคะเพราะอากาศเย็นมากแล้วแบตเตอรี่ก็โลนะคะไอขอฝากคลิปนี้นะคะหวังว่าพี่ๆน้องๆที่ชอบธรรมชาติชอบต้นไม้ใบหญ้าชอบสายลมแสงแดดจะชอบคลิปนี้นะคะโอเคเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะงั้นไอขออนุญาตลาก่อน สวัสดีค่ะ ดูค่ะแดดฟินเลยเจอแดดใครอยู่เมืองหนาวมารับแดดกับไอเลย ฟินมากฟินจริงๆไปแล้วค่ะ